เราพูดยังไงคุณบอกว่าห้ามจับเอาของซื้อของขายเดินมาอย่างนี้ใครจะมายืนอ่านอย่างนี้วะฮะมือไม้ก็อยู่เฉยๆสิคะเอาขายของก็ต้องดูต้องแต่มั่งดิไม่ต้องแต่ไม่ซื้อไม่ต้องจับแบบป้ายเขาก็เขียนไว้ค่ะเหรออ่านค่ะโอ้โหแต่แค่นี้ก็แต่ไม่ได้โอ้โหมึงไม่ต้องขายละอย่างเงี้ยทำไมกูยังไม่ได้อย่างนี้นะปูมึงเลือกไม่ได้หรอกพอเขาเลือกอย่างเงี้ยมึงก็เอาปูเน่าใส่ให้เขาอีนี่อ่ะเลือกไม่ได้ถ้าไม่ซื้อเขาห้ามค่ะถ้าซื้อกูกะว่ากูจะเดินไปซื้อกางเกงกูกะว่าจะมาซื้อปูมึงโอ้โหแต่นิดเดียวไม่ต้องซื้อหรอกค่ะถ้าซื้อแล้วไม่จำเป็นเลยเขาก็เดินคุยกันอยู่อ่ะต้องเลยถ้าซื้อแล้วโอ้โหนิสัยอย่างนี้เลยเหรอขายของเงี้ยก็เขียนป้ายไว้อ่ะเพราะว่าคนมือบอลแบบนี้แหละได้ขายเหรอขอให้มึงรวยพวกกันละกันอีเชี่ยรวยเจริญร้านนี้นะดูไว้นะในตลาดนี่นะแต่นิดเดียวแต่ไม่ได้นะเนี่ยหน้าอีเนี่ยแหละอีแก่นี่แหละมึงนั่นแหละอีแก่ถ่ายรูปตัวเองดูหลังหน้าตัวเองด้วยให้คนอื่นดูหลังหน้าตัวเองสักลายเต็มตัวน่ะทำไมสักลายน้ำหนักหัวพ่อมึงเหรอไม่ได้หนักแต่กูอ่ะฮะทำไมสักลายทำไมทำไมมึงอย่ามาหมิ่นประมาทกูนะกูสักลายมันหนักหัวใครแต่หัวมึงเหรอกูติดป้ายคนสักลายนี่ต้องเป็นคนไม่ดีเหรอฮะขนาดมึงใสๆมึงยังแค่นี้มึงยังไม่อนุโลมเลยอีเหี้ยมึงนั่นแหละอีเหี้ยมือไม้ไม่อยู่สุดคนเขามีความรู้เขาอ่านนั่งขายของอะอย่างเงี้ยแต่นี่แต่หน่อยถ้าเป็นเดือดร้อนด่าตามตูดเลยด่าอะไรกูด่าอะไรกูยังไม่ได้ด่ามึงเลยก็แค่บอกว่าห้ามจับก็บอกห้ามจับพูดอะไรห้ามจับงั้นก็ไม่ต้องขายใช่ไหมก็ห้ามจับก็ไม่ต้องขายแล้วมึงก็บอกกูปากหมาใช่ไหมมึงว่าใครก่อนพูดทำไมว่าไม่ต้องขายอยู่แล้วคนเราเดินมามันก็ไม่รู้บางคนมันก็ไม่ได้อ่านป้าไม่พอใจเหรอก็ไม่พอใจกูก็ไม่พอใจนะมึงก็บอกว่ากูปากหมามึงเอาไงมึงเอาไงเล่าพี่หาเรื่องดีกว่ามึงหาเรื่องกูก่อนหาเรื่องกูก่อนอยู่เอาลายตักกูมาพูดทำไมมึงเหรอทำไมกูด่ามึงเหรอกูบอกมึงห้ามจับเฉยๆกูด่ามึงที่ไหนแล้วมึงเดินพูดอะไรไม่ต้องขายกูก็บอกปากหมาค้าขายมึงก็ต้องมีมั่งแต่มั่งไม่ต้องแต่ไม่ซื้อไม่ต้องสั่งจำไว้นี่ในตลาดวัดโลรสไม่ซื้อไม่ต้องมาแตะของมันกูนี่แค่นี้เดี๋ยวกูแชร์ให้คนยืนดูสงสัยหลายครั้งแล้วมึงโดนหลายคนแล้วว่าให้มึงโดนก็เกินขอให้เจริญแบบพวกละกันสันดานมึงที่น้อยคนนะวันหนึ่งคือถ้าซื้อเนี่ยก็จับได้ซื้อก็เลือกได้จับได้อย่ามาซื้อเดี๋ยวป้าเดี๋ยวผมขอจับซื้อเลือกเล่นแย่เล่นแค่นั้นถ้าซื้อก็เลือกได้จับได้ก็บอกลูกค้าทุกคนตรงนั้นเนาะมาอะไรก่อนแม่ค้าก็บอกว่าอยู่ในตลาดเขาก็จะบ้านที่ประมาณ8 โมงเนาะถึงการที่ประมาณ8 โมงแล้วกับพักเราเรียงไว้ดีๆกับพักเนี่ยเนาะที่ว่าคอยมาว่าอย่างเขาเลยบอกว่าเพราะว่าถ้าว่าล่วงไปแล้วถามว่าเพิ่งตั้งราคาในการลงขึ้นมากเลยขอคิดผมก็เจออย่างเงี้ยแล้วบางคนก็จับแล้วก็พอเห็นราคากินไม่เองอย่างเขาคอมเมนต์เข้าไปป้าอ่านเนี่ยบางคนก็ขายเห็ดถอบแล้วเอาเห็ดถอบเม็ดใหญ่ๆมาบีบเล่มของเขาแล้วก็แต่10 ปี 20 ปี20 ครับ30 ปีแล้วแต่รุ่นที่สาวเพิ่มเติมกับไม่ใช่ว่าช่อง3ออกตอนเช้าแล้วก็มาช่อง7มาถ่ายป้าตอนเช้าและสายหน่อยไทยรัฐทีวีคนดักเพราะว่ากล้ามโตมัดไว้หลบจับข้างๆด้านนี้มันจะไม่หนีถ้าอันนั้นตรงกลางนี่มันกล้ามมันขยับได้กล้าม
เ